ครับบรรยากาศยามเย็นที่บางฝนตกนะครับ อยู่กับหลานกาแฟหลานโผงหลานไผ่แล้วก็หลานปาล์มออยเนี่ยบรรยากาศเหมือนบ้านนอกเลยโหบรรยากาศนี่สุดยอดมากโอ้ยไก่ปลานี่ดูไก่ปลานี่ไก่ปลาเต็มเลยไก่สัตว์อันนี้มีน้ำตกด้วยนี่ลำธารเนี่ยให้ดูลำธารโอ้ยนี่ลำธารนะครับนี่มีลำธารด้วยเนี่ยเดียวครับให้ผมเล่นด้วยครับให้เขาเล่นด้วยเนี่ยครับบรรยากาศครับผมโอ้สุดยอดเนี่ยมีฟ็อกซ์สุนัขจิ้งจอกด้วยนี่มีฟ็อกซ์ด้วยลอยกระทงเฮ้ยเขามีลอยกระทงด้วยครับนี่น้ำลำธารอยู่ที่กลางถนนนะครับผมนี่ลอยกระทงที่กลางถนนเนี่ยเอาดูเด็กๆมาลอยกระทงกันตรงนี้เลยโอ้โหเด็กๆเขามาลอยกระทงอยู่กลางถนนเนี่ยสุดยอดเลยครับนี่ครับบรรยากาศนะครับนี่ลอยกระทงช่วงฤดูฝนนะเขามาลอยตามแบบนี้แหละนี่ลำธารไหลมาน้ำอะไรไหลช่ำเนี่ยมีลำธารมีกระทงเนี่ยแม้แต่ฟ็อกซ์ก็มาลอยด้วยเพียวครับหนูมาทำอะไรลูกลอยกระทงค่ะหนูมาทำอะไรครับผมลอยกระทงลอยกระทงหรือว่าลอยกระทิงเนี่ยถ่ายปาล์มออยหน่อยสิปาล์มออยจ๋าปาล์มออยมาทำอะไรตรงนี้ลอยกระทงมาลอยกระทงเหรอบอกแล้วลอยกระทงไปแล้วจ้ากระทงจ้าปาล์มออยมาลอยกระทงเหรอจ้าเร็วเก่งมากเลยผมมันเปียกอ่ะเกินแล้วคนนี้มาทำอะไรครับคนนี้มาทำอะไรครับผมไม่ใช่มาลอยกระทงหรือมาลอยกระทิงครับมาลอยกระทิงครับนี่ครับแก่ไม่ใช่เยี่ยมเลยน้ำรถจักรยานนั่นแหละครับเยี่ยมเลยน้ำกระทงบอกตูมยักษ์ใส่สื่อให้ดูใช่ลอยกระทงใช่เดี๋ยวพี่อาทำมาให้ทีนะรออยู่บน